หลายคนถามเองนะคะว่าทำยังไงจะให้มีพลังในการเดินไปคว้าฝันสู่เป้าหมายได้ตลอดเวลาทุกวันเพราะมันมีจิตตกบ่อยๆเรื่องหนึ่งที่เอ๋บอกผู้คนอยู่บ่อยๆคือ1พลังที่สำคัญเลยที่จะทำให้คุณก้าวสู่เป้าหมายได้นั่นคือพลังแห่งความรักวันนี้เอ๋มีเรื่องราวหนึ่งมาเล่าให้ฟังค่ะเป็นเรื่องของนักวิทยาศาสตร์หนุ่มนะคะในสมัยนั้นก็คือยังเป็นหนุ่มเนาะก็คือหลุยส์ ปาสเตอร์ผู้คิดค้นวัคซีนพิษสุนัขบ้านะคะสมัยนั้นเนี่ยของฝรั่งเศสเนี่ยนะคะเขายังไม่รู้ว่าเชื้อโรคอยู่ในอากาศโรงพยาบาลเนี่ยสกปรกมากสุนัขนี่เดินกันให้ขวักไขว่เลยแพทย์สมัยนั้นยังคิดว่าเชื้อโรคเนี่ยเกิดในร่างกายเราเป็นคนสร้างเชื้อโรคขึ้นมาเองแต่เขาไม่รู้ว่ามันอยู่ในอากาศอยู่ในน้ำลายหมาอยู่ในสิ่งสกปรกทั่วๆไปนะคะหลุยส์ ปาสเตอร์เนี่ยมีลูกสาว4คนสมัยนั้นเนี่ยนะคะคนตายด้วยพิษสุนัขบ้าเนี่ยเยอะมากและหลุยส์ ปาสเตอร์ก็เป็นหนึ่งในผู้สูญเสียลูกสาวเขาทั้ง4คนตายด้วยโรคพิษสุนัขบ้าค่ะเขาเพียรพยายามที่จะคิดค้นวัคซีนขึ้นมาป้องกันคิดค้นยารักษาที่จะมาช่วยเหลือชีวิตผู้คนนะคะในที่สุดด้วยความบังเอิญเขาสามารถผลิตวัคซีนขึ้นมาได้แล้วเอาไปเสนอกับคุณหมอหลายคนเนี่ยลงความเห็นว่าไม่กล้าใช้เพราะหลุยส์ ปาสเตอร์ไม่ใช่แพทย์นะคะหลุยส์ ปาสเตอร์เองก็ไม่กล้าที่จะเอาวัคซีนไปทดลองกับใครมีชาวนาจนๆอยู่คนหนึ่งเขามีลูกชายแล้วลูกชายเขาติดเชื้อพิษสุนัขบ้านอนสมอยู่ที่บ้านนะคะเขาตัดสินใจพาลูกมารักษากับหลุยส์ ปาสเตอร์หลังจากได้ยินข่าวเรื่องยานะคะหลุยส์ ปาสเตอร์ไม่กล้าที่จะใช้วัคซีนเนี่ยกับลูกชายของชาวนาภรรยาของหลุยส์ ปาสเตอร์ถามว่าถ้าเป็นลูกสาวเราล่ะคุณจะทำยังไงหลุยส์ ปาสเตอร์ตัดสินใจได้ในทันทีเลยค่ะว่าเขาจะทดลองในที่สุดเขาทดลองยาเนี้ยกับลูกชายชาวนา10 วันผ่านไปเด็กไม่ฟื้นค่ะแต่ก็ไม่ตายในที่สุดปาฏิหาริย์ก็เกิดลูกชาวนาฟื้นและแข็งแรงขึ้นเรื่อยๆจนทำให้วัคซีนพิษสุนัขบ้าเรื่องลือแล้วก็ได้รับการยอมรับในที่สุดเนี่ยค่ะพลังแห่งความรักหลุยส์ ปาสเตอร์ตั้งปณิธานไว้ว่าลูกของเขาทั้ง4คนจะต้องไม่ตายฟรีนี่คือปาฏิหาริย์แล้วก็มรดกชิ้นยิ่งใหญ่ที่หลุยส์ ปาสเตอร์ทำจากความรักจากพลังแห่งความรักแล้วก็ไม่มีที่สิ้นสุดจนได้ผลงานชิ้นโบแดงส่งไว้ให้โลกใบนี้เวลาที่เราทำอะไรเพื่อตัวเราเองนะคะบางครั้งเนี่ยเราท้อเราเหนื่อยเราหยุดแต่เมื่อไหร่เราทำเพื่อคนที่เรารักครอบครัวหรือคนรักของเราพลังมันจะมาแบบอันลิมิตและไร้ขีดจำกัดวันนี้คุณตั้งเป้าหมายความฝันเพื่อคนที่คุณรักแล้วหรือยังคะ